ำนี้เฟิร์สไฟ ไปครับ เป็นเครื่องบินเจ็ตดักแฟนขนาดดัก 90 มิลครับ บินโดยต้นชาร์เตอร์ครับนี่ล้อพับสวยงามครับเนี่ยปิ่นบอกโอเคครับแฟบเป็นไงครับนี่แฟบสวยงามฮะแฟบปูนแฟบก่อนจะขึ้นก็เช็คฟอร์ไฟครับเขาเรียกมันต้องมีการเตรียมการพอสมควรโอเคครับโอเคแปลว่าตกลงครับโอเคได้ทุกอย่างโอเคไหมก่อน อะไรก็ได้ใช่ไหม อะไรก็ได้ เปิดไฟครับ พี่วิชาเสีย2,000ค่าเบรกค่าเบรกพี่ค่าเบรก นี่งานแฮนด์เมดครับทำเองครับ ไม่พี่ต้องลดตั้งแต่ตรงนู้นแล้วครับ เล็งรันเวย์แล้วครับเฮ้ยอ่ะเกือบไม่ขึ้นเลย ต้นไม่เร่งอัพเหรอเมื่อกี้นั่นเดี๋ยวต้นมันลากยาวเกิน กะให้ลอยขึ้นเองเหรอ เคลียร์ทิ้งก่อนครับ ผ่านครับ ตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนการทริมครับเครื่องบินมันหัวหนักหัวเบาหรืออะไรประมาณนี้ นี่เป็นรีบอัพไปหน่อยแม่ก็เราจะบอกสวยก็สวยเลยแม่งเลย ไม่ก็ชอบเลย สวยเลยดำเลยจังหวะนี่ขนาดมาช้าดู สวยงามมากครับ สวยมากขนาดมาช้านี่กระดกเร็วไปนิดนึง บินโดย แม่สวยมากเลย ต้นชาร์เตอร์ครับ อัพดาวมันเร็ว ไม่ต้นมันไม่ยกเองมันไม่ยก พี่ เอาเหรอไม่ยอมยกมันยิงมันยกแต่ตรงนี้แล้วมันลากยาวมันลากยาวเกินจริงๆมันยก กองเชียร์ครับ ตอนขึ้นไอ้ หลังจากที่เครื่องบินตกไปแล้วก็มาเชียร์ชาวบ้าน ดูตัวอย่างการโลภาพที่ถูกต้องครับ มาแล้วครับมาแล้วว้าวโอ้ยแทบน่าซื้อเลยนี่ของแท้สีชาเพลนครับน่าจะครับตรงนี้ทำไมครับทำไมเห็นหน้าชัดกว่าไม่กลัวแล้วผมรู้ว่าอยู่ข้างบน4 คนครับวันนี้4 คนโอ้โหมีเยอะมากเลยคนจะ4 คนคนจะ4 คน ผมมาเร็วใช่ไหมผมมาเร็วแล้วผมติ๊กเกอร์แบบนี้เลย ทำให้การครับทำให้การ ดึงปึ๊กนี่มันขึ้นปึ๊กไปเยี่ยมก็หมุนเลยใช่ ใช่มันออกไม่ได้เลย หมุนก็คือลักษณะสตอนน่ะดิ ใช่เลยพี่ พอดึงขึ้นไปปุ๊บรถสติ๊กเลยเหรอ รถไม่ใช่รถติ๊กพี่ผมมาแรงแล้วบอกเหมือนกันสแนปปึ๊กอย่างนี้เลยอะพี่ อ๋อ มันสแนป เห เลย มือนสแนปเลยอ่ะมันเข้าสแนปเลย สุดท้ายก็แบบนี้ครับ เป็นเล่นโหดเกิน สายโหด ไม่จริงๆมันไม่ควรจะพลิกหมุน สายโหดเป็นเล่นนักบินตัวขาด2 ท่อนเลยอ่ะขาดเลยแบบเล่นแบบพิสดารไงโอ้ยเสียดายของเลยกำลังบินดีๆ มันทรงตัว เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยพอเครื่องบินบินดีแล้วเป็น ผมบอกแล้วอันตรายที่สุดก็คือการบินเข้ามือครับพี่น้องครับเขาเรียกว่าถ้าบินเข้ามือเมื่อไรได้ใจนี่ตายไปค่อนตัวครับ เป็นเล่นพิสดารเมื่อกี้เพราะว่า เวลาบินแพทเทิร์นก็จะทำแบบนี้ สรุปแล้วเนี่ยไอการที่ทำเมื่อกี้มันต้องเอาเครื่องบินแพทเทิร์นครับ เป็นที่ปั๊มน้ำมันเหรอ มันต้องเอาเครื่องบินแพทเทิร์นทำครับไอ้นี่มันเครื่องบินวอลเบิร์ดครับ รถอ่ะ อุ้ยเฉียดนิดเดียว อย่าเอาไม้สักมาทำส้วมเขาบอกอ่ะมันเสียดายของ